จากกรณีที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสลค.ขอให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาให้ความเห็นในปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของรัฐมนตรีเฉพาะตามมาตรา 160 วงเล็บ 6 ประกอบกับมาตรา 98 วงเล็บ 7 และมาตรา 160 วงเล็บ 7 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาโดยนายปกรณ์ นินประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้มีหนังสือลงวันที่ 1 กันยายน 66 ตอบกลับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีโดยมีเนื้อหาระบุว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษได้พิจารณาข้อหารือดังกล่าวโดยมีผู้แทนสลค.และผู้แทนสำนักงานศาลยุติธรรมเป็นผู้ชี้แจงข้อเท็จจริงและมีความเห็นในแต่ละประเด็นดังนี้ประเด็นที่ 1 เห็นว่ามาตรา 160 ของรัฐธรรมนูญเป็นบทบัญญัติที่กำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของบุคคลซึ่งจะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีโดยในวงเล็บ 6 ของมาตราดังกล่าวบัญญัติว่ารัฐมนตรีต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 98 ซึ่งมาตรา 98 วงเล็บ 7 กำหนดลักษณะต้องห้ามไว้ว่าเคยได้รับโทษจำคุกโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึง 10 ปีนับถึงวันเลือกตั้งเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหูโทษดังนั้นการได้รับโทษจำคุกไม่ว่าโดยคำพิพากษาหรือคำสั่งใดจึงเป็นลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีบุคคลซึ่งเคยได้รับโทษจำคุกในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลจึงเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามดังกล่าวเว้นแต่บุคคลนั้นได้พ้นโทษเกิน 10 ปีแล้วหรือได้รับโทษจำคุกในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหูโทษอันเป็นข้อยกเว้นที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ประเด็นที่ 2 เห็นว่ามาตรา 160 วงเล็บ 7 ของรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ชัดเจนว่ารัฐมนตรีต้องไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอการลงโทษเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทความผิดละหูโทษหรือความผิดฐานหมิ่นประมาทซึ่งบทบัญญัติดังกล่าวไม่รวมถึงคำสั่งให้จำคุกดังนั้นผู้ซึ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีและผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีจึงต้องไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกทั้งนี้การให้ความเห็นในกรณีนี้เป็นการตอบข้อหารือตามที่ผู้แทนสลค.ชี้แจงต่อกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษว่าประสงค์จะขอหารือเฉพาะกรณีมาตรา 160 วงเล็บ 6 ประกอบกับมาตรา 98 วงเล็บ 7 และมาตรา 160 วงเล็บ 7 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเท่านั้นอย่างไรก็ตามในตอนท้ายของหนังสือกฤษฎีการะบุด้วยว่าอันหนึ่งข้อหารือนี้เกี่ยวข้องกับการพิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอันเป็นหน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่จะเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยการวินิจฉัยชี้ขาดเป็นที่สุดย่อมเป็นหน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญการให้ความเห็นในกรณีนี้จึงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ทางราชการในการบริหารราชการแผ่นดินเท่านั้นทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าสลค.ถามกฤษฎีกาประเด็นเดียวเรื่องโทษจำคุกซึ่งรับโทษพ้น 10 ปีมาแล้วจึงไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 7 ส่วนคุณสมบัติตามมาตรา 160 วงเล็บ 4 มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และวงเล็บ 5 ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงไม่ได้มีการถามแต่อย่างใดโดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีการร้องเรียนให้มีการตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และเตรียมร้องคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตรวจสอบวินัยร้ายแรงนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นผู้เสนอชื่อรัฐมนตรีว่ายังไม่ทราบเรื่องแต่เข้าใจในสิ่งที่เป็นข่าวอยู่ก่อนที่จะมีการเสนอชื่อก็ได้ส่งรายชื่อให้ตรวจสอบโดยคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วเมื่อถามว่ามั่นใจในข้อกฎหมายเรื่องคุณสมบัติของนายพิชิตใช่หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าได้ถามคณะกรรมการกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วก็มั่นใจสำหรับนายพิชิตชื่นบานเป็นทนายความครอบครัวชินวัตรเคยต้องคำพิพากษาศาลฎีกาเมื่อปี 51 ให้จำคุก 6 เดือนโดยไม่รอลงอาญาในคดีถุงขนม 2 ล้านบาทฐานละเมิดอำนาจศาลขณะเดียวกันก็ถูกเพิกถอนใบอนุญาตทนายความด้วยจึงถูกร้องเรียนว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 เมื่อปรากฏหนังสือตอบกลับของกฤษฎีการะบุในตอนท้ายดังกล่าวทำให้สถานะความเป็นรัฐมนตรีของนายพิชิตต้องมีข้อยุติที่ศาลรัฐธรรม
นูญมีรายงานด้วยว่าภายหลังมีการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ปี 66 มีชื่อนายพิชิตชื่นบานติดโผครม.ชุดแรกด้วยแต่เนื่องจากมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคุณสมบัติต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญทำให้ในเวลาต่อมาเมื่อวันที่ 1 กันยายน 66 มีพระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีโดยไม่ปรากฏชื่อนายพิชิตแต่อย่างใดแต่การปรับครม.ครั้งล่าสุดกลับมีชื่อของนายพิชิตมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกกระทั่งมีการยื่นร้องเรียนต่อปปช.และกกต.และมีการเผยแพร่หนังสือตอบกลับของกฤษฎีกามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ